ครับเรามาฝึกคำนวณกันต่อนะครับหลังจากวิดีโอที่แล้วเนี่ยเราได้กรอกข้อมูลเบื้องต้นข้อมูลพื้นฐานนะครับที่จะเอามาใช้ในการคำนวณหาค่าความเชื่อมั่นแบบวิธีของอัลฟาคอนบาร์นะครับวิธีหลังจากที่เราได้ค่าความแปรปรวนทั้งฉบับเรียบร้อยแล้วนะครับเราได้ค่าความแปรปรวนรายข้อเรียบร้อยแล้วนะครับเราลองเหลียวกลับมาดูที่สูตรอีกนิดนึงครับสูตรต้องการหาค่าผลรวมนะครับของค่าความแปรปรวนแต่ละข้อนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปคำนวณดูนะครับว่าความแปรปรวนรวมนะครับความแปรปรวนแต่ละข้อเนี่ยจะมีผลรวมเท่าไหร่นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องเข้าใจว่าเวลาที่เราจะหาผลรวมของความแปรปรวนแต่ละข้อเนี่ยนะครับมันก็คือการเอาค่าที่ได้ของแต่ละข้อเนี่ยมาบวกกันนะครับเพราะฉะนั้นการบวกก็คือซัมนะครับไม่ยากเนาะนะครับผมขออนุญาตทำสูตรมาไว้ด้านล่างนะครับสัญลักษณ์ของสูตรมาไว้ด้านล่างนะครับในเฟรมเนี้ยนะครับในหน้าจอนี้จะเห็นว่าผมเริ่มนำตัวสัญลักษณ์นะครับในแต่ละตัวเนี่ยออกมาไว้กระจายออกมาไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้มาแทนค่ากันแล้วก็มันก็จะทำให้คำนวณได้อย่างง่ายแล้วก็สะดวกสบายกับเรามากมันก็จะทำให้เราได้ค่าโดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะดูภาพอาจจะมีข้อมูลหลากหลายมากในจอนะครับแต่ว่าให้พวกเรารู้ว่าอันนี้คือสิ่งที่พวกเราต้องทำควรจะต้องทำนะครับเพราะมันจะทำให้เราง่ายแล้วก็สะดวกในการที่เราจะฝึกคำนวณกันนะครับเรามาเริ่มกันเลยผลรวมของแต่ละข้อนะครับความแปรปรวนของแต่ละข้อนะครับก็คือซัมหรือซิกมานั่นเองนะครับจำได้ใช่ไหมครับว่าเราต้องเริ่มที่ b 32ใช่ไหมครับเราจะเอาต้อง b 32บวก c 32เรื่อยไปจนถึงตัว u 32นะครับเพราะฉะนั้นก็คือ b 32จนถึง u 32วิธีการคำนวณนะครับไปที่ฟังก์ชันครับไปที่ฟังก์ชันนะครับเราต้องการจะหาผลรวมนะครับผลบวกเราก็เลือกที่ sum นะครับเลือกที่ sum เมื่อกี้เราบอกว่า b ใช่ไหมครับ b 32นะครับ b 32นะดูดีๆนะเขาเริ่มที่ u 2มานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเป็น b 2ไม่ใช่นะครับเพราะถ้า b 2จะผิดเลยนะครับ b 2เนี่ยมันจะรวมทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องเริ่มที่ b 32จนถึง u 32นะครับ u 32ได้ค่าเท่าไหร่ลองกดโอเคหรือ enter นะครับกดโอเค enter ดูเพราะฉะนั้นผลรวมตอนนี้นะครับผลรวมของความแปรปรวนรายข้อนะครับซิกมา s t s i กำลัง2เนี่ยมีค่าเท่ากับ 80.38 นะครับโอเคแสดงว่าตอนนี้ถ้าเราย้อนกลับมาดูที่สูตรนะครับเราจะพบว่าเราได้ข้อมูลเกือบครบแล้วทุกอย่างจริงๆครบแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีบางอย่างที่เราต้องมาคำนวณเพิ่มนิดหน่อยนะครับทบทวนนิดนึงเราทำข้อสอบกี่ข้อครับย้อนกลับไปดูหน่อยซิว่าเราทำกี่ข้อข้อสอบเรามีทั้งหมด20ข้อนะครับเพราะฉะนั้น k ของเรามีค่าเท่ากับ20นะครับกรอกข้อมูลลงไปนะครับ k ลบ1ก็คือเอา20ลบ1ก็19นะ19นะครับอันนี้ง่ายสะดวกนะครับแต่ที่เราต้องหานิดนึงก็คือ k หารด้วย k ลบ1อันนี้คือข้อมูลกลุ่มแรกนะครับ k ก็คือ20หารด้วย k ลบ1ก็คือ19เพราะฉะนั้นเราพิมพ์สูตรของเราเลยนะครับก็คือค่าผมทำเป็นตัวสีแดงไว้เพื่อจะได้รู้ว่านี่คือข้อมูลกลุ่มแรกที่เราหาค่าได้แล้วในการเอามาคำนวณหาค่าความเชื่อมั่นแบบวิธีของคอนบาร์นะครับ k หาร k ลบ1ก็จะมีค่าเท่ากับ20นะครับตัวบนเรากดเลยเนาะหารก็คือ slash นะครับแล้วก็หารด้วย19นะครับได้ค่าเท่าไหร่ enter ดูนะครับก็จะได้ค่าเท่ากับ 1.0 ทศนิยมเห็นไหมครับแบบหลายตำแหน่งแต่จริงๆเอา2ตำแหน่งก็พอเนาะเราก็มาลดทศนิยมลงนะครับกดตรงกลาง Excel เนี่ยนะครับตรงเมนูคำสั่งด้านบนเห็นไหมครับก็จะมีการเพิ่มลดตัวทศนิยมนะครับให้เหลือ 1.05 นะครับต่อไปครับผลรวมนะครับความแปรปรวนรายข้อนะครับเราหาไว้แล้วใช่ไหมครับเราหาไว้แล้วนี่คือค่านี้เองนะครับงั้นเอามาพิมพ์ตรงนี้หน่อยนะครับมันจะทำให้คำนวณง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวไม่งั้นมองกวาดไปกวาดมาเราก็จะงงเองว่าตัวเลขอยู่ตรงไหนนะครับได้เท่ากับ 80.38 นะครับทีนี้ st กำลัง2หรือความแปรปรวนรวมทั้งฉบับได้เท่าไหร่เอ่ยคือค่านี้นะครับเอ
เอามาพิมพ์ไว้ตรงนี้หน่อยนะครับเราได้664นะครับจุด41นะครับ664.41อยากจะสอนเทคนิคเวลาที่เราจะพิมพ์บางทีเราจะเห็นตัวเลขแล้วเราคิดว่าเราจะไป Copy เอามาวางนะครับผมยกตัวอย่างเนาะสมมติว่าเราไป Copy เอามาวางเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือตัวเลขเนี้ยนะครับมันได้มาจากเซลล์ B32 จนถึงเซลล์ U32 ถ้าเรา Copy จากเซลล์ด้านบนนะครับหรือข้อมูลด้านบนเอามาวางตรงอื่นเนี่ยนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือมันจะไม่ได้ค่าเดิมลองดูนะครับมันจะไม่ได้ค่าเดิมเห็นไหมครับมันคนละค่าเลยเนาะเพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากการคำนวณแบบของเขาข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่วิธีการถ้าสมมติต้องการจะ Copy นะครับ Copy ได้นะไม่ใช่ Copy ไม่ได้นะครับแต่พอ Copy แล้วเวลาจะวางครับเราลองคลิกขวาดูครับคลิกขวานะแล้วไปเป็น Page Special นะครับเพื่อว่าเราจะเลือกว่าเราจะเอาค่าไหนมาจริงๆมันมีให้เลือกหลายอย่างนะครับเราจะเอาแค่ค่าตัวเลขใช่ไหมครับเราก็ต้องเอาตรง value มานะครับหรือค่าตัวเลขมาตรงนี้นะครับแล้วก็กดโอเคครับผมเห็นไหมค่าที่ได้มันก็จะเป็นตรงตามมันจะเอาแต่เฉพาะตัวเลขมามันไม่เอาสูตรมานะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆอันหนึ่งเนาะทีนี้ต่อมาที่เราต้องหานะครับก็คือหาผลหารของซิกมาsi กำลัง2หารด้วย st กำลัง2ก็คือผลรวมของความแปรปรวนรายข้อนะครับหารด้วยความแปรปรวนรวมทั้งฉบับนะครับก็คือเลขนี้หารกับเลขนี้ใช่ไหมครับเลขนี้หารกับเลขนี้เพราะฉะนั้นกดเลยวิธีการหารก็ไม่ยากเครื่องหมายเท่ากับนะครับเริ่มต้นสูตรนะครับเอา80ใช่ไหมหารด้วยตัวไหน664.41ก็กด slash เลยครับเครื่องหมายหารแล้วก็กดครับ Enter ดูครับได้ค่าเท่าไหร่ได้ค่าเท่ากับ 0.1210 นะครับทศนิยม1ตำแหน่ง2ตำแหน่งลดไปเอา2ตำแหน่งนะค่าที่เราต้องหาเพิ่มคือค่าอะไรก็คือ1ลบกับซิกมา si กำลัง2หารด้วย st กำลัง2นะครับก็คือตัว1นะแล้วก็เอามาลบกับค่านี้นะครับลองดูสิครับสูตรก็คือเท่ากับ1นะครับผมทำเป็นตัวสีแดงเพราะว่าจะได้รู้ว่าอันนี้คือกลุ่มที่2ที่เราจะเอาไปแทนค่าในสูตรนะครับ1ลบกับใส่เครื่องหมายลบครับผมลบกับ 0.12 ใช่ไหมครับก็คือซิกมา si กำลัง2หารด้วย st กำลัง2นะครับค่าที่ได้ก็จะเท่ากับenter ดูครับ0.8790 นะครับขอเป็นทศนิยม2ตำแหน่งแล้วกันจะได้คำนวณง่ายๆนะครับโอเคนี่คือภาพที่เราได้ข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับลองแทนค่าไปครับตัวสีแดงนะครับอัลฟาจะมีค่าเท่ากับ 1.0 ใช่ไหม1.05 นะครับคูณกับ 0.88 ผมคูณไปเลยแล้วกันเนาะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าตัวไหนคือตัวไหนนะครับk หารด้วย k ลบ 1 คือ 1.0 นะครับเขียนสูตรก่อนเครื่องหมายเท่ากับนะครับตัวนี้นะครับคูณกับ1ลบกับซิกมา si กำลัง2หารด้วย st กำลัง2คือตัวนี้สีแดงตัวนี้นะครับก็คือ 0.88 คูณกันครับได้ค่าเท่าไหร่เอ่ย enter ครับผมค่าที่ได้คือ 0.925 นี่คือค่าความเชื่อมั่นโดยวิธีของคอนบาครับเราได้ค่าแล้วเรียบร้อยครับผมอ่านค่าหน่อยนิดนึงจำได้ใช่ไหมครับเกณฑ์เวลาเราจะพิจารณาค่าความเชื่อมั่นเนี่ยเกณฑ์คือเกณฑ์เดียวกันแหละเนาะก็คือเข้าใกล้1เนี่ยคือถือว่ามีค่าความเชื่อมั่นสูงมากเพราะฉะนั้นครั้งนี้ในการคำนวณของเราค่าความเชื่อมั่นเราได้ 0.925 สูงมากนะครับแสดงว่าแบบสอบถามหรือแบบทดสอบของเราครั้งนี้นะครับมีค่าความเชื่อมั่นเป็นที่ยอมรับได้แล้วก็ถือว่ามีค่าความเชื่อมั่นสูงมากนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมครับของการคำนวณหาค่าความเชื่อมั่นโดยใช้วิธีของ Conbar นะครับโดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูป Excel ครับผม